นี่เขาบอกว่าเขามีภาพต่างๆเป็นซีนต่างๆที่อยู่ในซีรีส์เรื่องนี้มาให้ดูด้วยเขาบอกว่าซีนแรกเป็นซีนกระโดดข้ามตึกค่ะว่าในขอชมสี อ๋อ นี่ ถ่ายแบบว่า50 มุมอีดอก อันนี้เยอะมาก อันนี้เยอะมาก ตึกแต่เป็นตึกจริงภาพจริงทุกอย่างจริงหมด ข้างล่างก็คือเป็นเบาะแบบเบาะเหมือนเวลาคนกระโดดตึกลงมาแล้วเขารับคน ผมรู้สึกว่า2 ซีน ลองเอาไว้ แต่ซีนนี้จะเป็นซีนที่กันเหนื่อยที่สุดครับ กันไม่ได้ เพราะว่าการวิ่งอยู่หลัง คน สุด ท้าย ก็ต้องรอ แบบว่าการจัดระเบียบเขาสวยมากนะ แล้วมันก็ดูธรรมชาติด้วยแต่ว่าเราชอบของเธอก็ดูเท่ไปนิดนึง ดูเท่ไปเหรอ ดูเท่ไป ดูเท่ไปด้วย นี่ นี่พอธรรมชาติแล้วมันคอนวินซิ่งอ่ะ ใช่ กระโดด แล้วฉากนี้ก็จะเป็นฉากที่ถ่ายนาน เพราะว่ามันจะมีพวกเอฟเฟกต์สลิงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ย่างแดด แดดด้วยแล้วผมมาโชคดีหน่อยที่ผมวิ่งคนแรก ผมจะกระโดดไปคนแรก แล้วก็จะได้หายไปเลย แล้วก็จะได้ไปเลย ส่วนคนที่วิ่งคนที่ 5 เนี่ย ก็จะวิ่งคนหนึ่งโดดไป เอาวิ่งใหม่คนสอง แล้วก็ต้องวิ่ง ต้องรอไป ใช่เขาก็จะวิ่ง5 รอบวันนั้นก็จะเป็นวันนี้เขาแบบยม เอาวันนี้แหละที่ได้นอน ใช่วันนี้แหละ ใช่ที่พี่ดูชี้ให้ไปนอนเลย เพราะว่าสลบไปเลยเป็นกองผ้า ไม่สู้แล้วตาม ไม่ ไป ไหว แม่แล้ว แล้ว พี่ดูชี้โอเคงั้นโดดไปนอนพักก่อน ไปนอนพักก่อนชั่วโมงนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเก็บซีนคนอื่นไปก่อนแล้วก็ให้กันพัก เพราะว่ามันเป็นวันที่ออกแดดมากๆวันแรกด้วยมั้งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะแพ้แดดขนาดนี้ ค่ะหรือว่าเขาสมอยไหมเขาสมอยไหม ก็ไม่รู้ ไม่สม ว่า ก็ไม่รู้อ่ะ สมัยก่อนก็ถ่ายกองขยะอะไรกันก็แดดเผาปะก็ไม่เป็นไรไง นี่นะ แป๊บเดียว มีอีกซีนหนึ่งมีอีกซีนโอ้ยซีนนี้เป็นแบบว่าน่ารักไหนขอดู ชอน โอ้ซีนนี้ ก็ ก็ ภาพดีมากเลยเหมือน เคย เธอพวก คิด เธอ ว่า ลอยอยู่บนอะไรแล้วก็จะตกลงไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ถ้าพวกเราไม่ทำเรื่องพวกนี้ ก็ดูเด็เคย อันนี้ก็ เห็น ถ่าย มุมกล้องปะ มุม ใช่อันนี้ก็ถ่าย กล้อง 2 วันเหมือนกัน อ๋ออันนี้ก็ถ่าย2 วัน ใช่ครับ เป้าหมายในการมี เขา ชี ก็ วิต ต่อ อยู่ ลงมันเก่ง คือ เหมื เรื่ อ อง นกัน นี้ นะ2 วันอะ ไม่ด้วยความที่แสงครับ แล้วก็มี แสงมันจะมีวันหนึ่งแค่ประมาณ10 นาทีถึง 15 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนี่แหละต่อวันที่มันจะเป็นแบบเนี้ย ช่วงเย็นใช่ปะ ช่วงเย็น ใช่ครับ ใช่ ช่วงพระอาทิตย์ตกพอดีอ่ะ ไม่ช่วงเดียวต้องกะเวลาพอดีนะเพราะว่าพระอาทิตย์มันต้องอยู่ตรงที่ปากที่หน้าพอดีอะมันก็จะยาก ยาก มันยากตรงพระอาทิตย์เลยเนาะตรงนี้มันไม่ได้ยากหรอกเนาะ ตรงนี้เนี่ยเธอประมาณ ก็คือ 35.8 ล้าน อันนี้จำได้เลยว่าหิวข้าวมากตอนยังไม่ได้พักแล้วตอนเป็นข้าวเย็น ใช่ คือเนี่ยกินปากกันแทน ใช่ อ๋อเพราะมันต้องก่อนเข้าเย็ ใช่ น ก่อนข้าวเย็น ก่อนข้าวเย็น ต้องรอก่อน อาพักก็แบบว่ามืดแล้วสิคะก็ถ่ายเพิ่มอีกวันหนึ่ง จ จ บบ แล้ว ก็2 วันก็คือว่าต้องถ่ายเหมือนเดิม2 วันไหม เหมือนเดิมเล เวย ลาเดิมอ่ะเวลาประมาณ สอง เดิม วัน เพื่อเอาภาพมาปะกันอย่างนี้เหรอครับพี่หรือว่ บางทีนักแสดงได้ครับ แต่ว่าโลเคชันไม่ได้หรือว่า แสง โมเมนต์ที่เขาอยากได้ครับ ซีนมันยาวด้วยเพราะว่ามันต้องอยู่ในดาดฟ้ามันเป็นโมเมนต์ที่ต่อเนื่องไงมันก็มีทั้งพูดมีทั้งดูกล้องส่องทางไกลเลยกว่าจะวิ่งขึ้นไปบนแท่นกว่าจะแบบอะไรเงี้ยมันต้องใช้เวลาในการถ่ายครับมันก็เลยถ่ายวันเดียวไม่จบเพราะเราอยากได้แสงที่เป็นแสงพระอาทิตย์อย่างเงี้ยพระอาทิตย์ตอนเย็นอย่างเงี้ยมันก็มีช่วงเวลาอยู่ประมาณแบบชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย สั้นๆอ่ะเนาะ ใช่ ก็กินกันไปเลยสิคะ2 วัน โอ้โห เธอกินกันแบบ อิ่ม กินกันจนอิ่ม เพราะว่ามันมีแบบภาพครับภาพแคบภาพ ใช่ กว้างภาพปานกลาง ภาพแอบมอง รับอีนี้รับอีนั่นรับอีนั้นรับอันนี้ ใช่ มันนับเป็นเทคได้ปะมันนับเป็นเทคได้ปะ หมื่นเทค จริงปะ ไม่ก็7 มุมก็คุณเทคละ2เทคละคันละ2เทค ประมาณ ก็ 30-40ได้ครับ นะ 40 เทค ประมาณนั้น เพราะว่ามุมหนึ่ง7 มุมคูณไป7 3 21 7 4 28อะไรว่าไป แล้ว 2 วันเองไง ก็ส่วนมากจะใช้กล้องเดียวเนาะมากสุด พี่สิงห์คนเดียวเลย ใช่พี่สิงห์ มันแคบด้วย แล้วก็จะมีใช่แล้วก็จะมีแบบอีกกล้องหนึ่งก็จะไปเก็บไกลๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยหลายอย่าง อ๋อกินอิ่มนะคะ กินอิ่มนอนหลับ ยิ้มอินนอนไม่หลับค่ะ หิว อ่ะอีกซีนหนึงจ้า ตอนเนี้ย อะไรห้องน้ มีแค่คุยกับผมอยู่แค่2 คน คดีก็ถูกปิดไปแล้ว กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้อีกแล้ว พูดความจริงออกมาเหอะ คน ำ ที่ตาย ที่ไหน มอ พ่อผมเอง ลังสิต พลังสิต แต่ก็พวกพี่พอปเขาก็ทำขึ้นมา น้องครับ พี่ขอโทษนะ ซีนนี้ก็ยากมากนะ แต่ ยากยังไงด้วย ความจริงอะ อารมณ์ด้วยบทหรือว่าด้วย อารมณ์ด้วยครับ เพราะว่าออฟเนี่ยต้องเจอทวีครั้งแรกก็คือวันนั้นเลย ที่เล่นโดยพี่เป้ค นั่ รับ นคือ แล้ว ความ คือ จริง พี่เป้เขาก็เก่งมา พ่อก ของน้องอะค้ายา เก่งมากเป็นสายโฆษณา แต่พี่ไม่ได้เกี่ยวอะไร ขาย ด้วย ที่เล่นชัด เอาที่เขาพูดออกมาดิ เล่นลึกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วผมก็ไม่เคยที่จะต้องทำอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วพอเห็นแบบ เห็นซีนนี้ออกมาจริงๆรู้สึกว่า พอใจ ภูมิใจเลย ภูมิใจไทยทำ เป็นหนึ่งในซีนที่ภูมิใจเลยสำหรับเรื่องนี้ ใช่ อืม มากๆด้วย อืม ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันคือพอเห็นซีนนี้แล้วรู้สึกว่าเนี่ยกูขายได้ซีนนี้กูขายได้อะไรอย่างเงี้ย พี่นุชชีภูมิใจไหมซีนนี้ ไม่ได้เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นซีนที่ออฟเขาจะจูนอินเข้าไปกับตัวละครได้ไงหลังจากนี้มันก็จะดีขึ้น ค่ะ เพราะว่ามันเหมือนเขาปกติเขาอาจจะเอ็กซ์เพรสอารมณ์ได้มันมีลิมิตมีกำแพงมีเพดานอยู่นี่ก็เหมือนทะลุลิมิตที่เขาเคยทำได้ขึ้นไปมันก็ต้องทะลุไปอีกเรื่อยๆเนาะ แต่เนี่ยเหมือนซีนเนี้ยครับถ่ายประมาณกลางเรื่องมั้งแล้วเหมือนมันเป็นการปลดปล่อยตัวผมเลยอะในการเป็นชอนอะพอเล่นซีนนี้จบปุ๊บรู้เลยว่าหลังจากนี้กูเป็นได้แล้ว ไม่กลางนะต้นๆ เพราะว่าเราต้องถ่ายมหาวิทยาลัยก่อนเพราะว่ามหาวิทยาลัยเป็นที่แรกๆที่ให้ถ่ายหลังจากโควิดไง อันเนี้ยแหละเป็นซีนที่แบบเหมือนปลดล็อกตัวเองด้วยครับ มันรู้ทางแล้วด้วย ใช่เหมือนรู้ ต้อง ทาง แบบนี้ ว่า แหละ จริง ๆ แล้วมันคืออะไรบ้างสิ่งที่คิดถูกแล้วก็ปรึกษาเขาว่าอย่างเงี้ยคิดถูกไหมอะไรเงี้ย ก็มาถูกทาง ครับ โอเคมีอีกซีนหนึ่งจ้านี่ไง นี่ซีนที่พี่โยชิเพิ่งเล่าไป เนี่ยแต่แม่อันนี้คือใต้น้ำจริงนะเนี่ย อันนี้ไม่ได้ถ่ายแยกที่สระที่อะไรหรอ ไม่ถ่ายที่นู่นเลย ทีนี้ ไม่ใช่ใหญ่ ถ่ายที่เจ้าพระยาเลย จริงยังไง อ้าวนี่น้ำใต้เจ้าพระยา ไม่ที่สระ ไม่สิก็ต้อง เจ้าพระยา ถ้าเจ้าพญาเลยมองไม่เห็นเบอร์หมด มันจะไปลืมตาได้ยังไง อันนี้ไงซีนเมื่อกี้ด้วยที่พูดถึงว่าเป็นซีนที่เขาเล่นเราที่เราชื่นชมดูเนียนดีไง อย่าไปพูดอย่างนั้นสิ ชอบเอ้ยแต่มันก็ ดู ดู เนียนดีนะ ดูเนียนดีนะไม่รู้ใครคนเอาพูดจริงๆเลยนะ ชาวบ้านธรรมดานะเมื่อกี้หนูดูครั้งแรกนี่บอกเฮ้ยมันลืมกันใต้เจ้าพระยาจริงๆเหรอวะหรือว่าอะไรเงี้ยมันยังคิดขึ้นมาอย่างนี้ ไม่บางคน เลย เคยเห็นคนในทวิตเตอร์เขาบอกว่าโอ้ยเก่งนะบางที่บางซีรีส์เขาทำแบบว่าอยู่ใต้น้ำสมมติกระโดดเจ้าพระยาอย่างเงี้ยแต่มันใสมากแต่อันนี้ภาพมันยังมีความแบบมืดๆเนี่ยเขาไปปรับให้แบบขมุดขมัวอะไรอย่างเงี้ย มันคือคล้ายไงพี่ที่ยังภูมิใจเลยเหมือน เหมือนนะ ได้เลย เขาบอกว่าจะมีซีรีส์สักกี่เรื่องที่นักแสดงเนี่ยได้ลงแม่น้ำเจ้าพระยาจริงๆเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีใครทำแล้ว นี่การเขาก็พูดกับการคือบิวให้มันลงอ่ะพูดง่าย ใช่ แล้วก่อนลงแม่ก็ยืนอย่างเงี้ย ยังไงดี ยังไงดีตอนแรกให้พี่ที่เขาเป็นทีมสลิงลงไปก่อนด้วยเป็นการเทส ลงไปดูอย่างเงี้ยเหรอ ใช่เขาก็จะใส่สลิงแล้วเขาก็ลงไปเองก่อนเลยแล้วเราค่อยลงตาม ก็ค่อยยอมลง เพราะว่ามันต้องดูว่าสลิงมันปรับพอดีไหมเดี๋ยวมันบาดเจ็บเนี่ยเขาต้องลองเขาคนที่เขาชำนาญทดลอง ก็รู้แล้วเนาะพี่นุชชี่เขาไม่ได้หลอกล่อเราให้เราภูมิใจนะเขาหลอกล่อให้เราลงไป ใช่หลอกล่อให้ลง แค่นั้นแหละ ไม่แต่ซีนมันก็ออกมาดูแล้วมันก็ เรียว มันต้องอย่างนี้แหละค่ะ มีคอมเมนต์นะคะจากทวิตเตอร์ต่างๆนะคะที่คอมเมนต์เข้ามานะคะเดี๋ยวเรามาอ่านกันหน่อยดีกว่าว่ามีคอมเมนต์ว่าอะไรบ้างเนาะนะคะอันนี้ทีมงานเลือกมานะคะบอกว่าเป็นขอถามพี่นุชชี่ค่ะเรื่องสีต่างๆ เรื่องนี้ดีมากไม่มีหลุดเลยพร็อพก็เข้ากับเรื่องอยากทราบว่างานอาร์ตเรื่องนี้มีความยากง่ายอย่างไรบ้างคะเพราะว่าดูแล้วอาร์ตไดเนี่ยทำงานหนักมากทำการบ้านหนักมาก จริงๆมันก็งานนี้มันก็จะมีความยากตรงที่ว่าโอเคหนึ่งงบประมาณไม่ได้สูงแล้ว requirement มันก็ค่อนข้างสูงกว่าเนาะแต่ว่าเราต้องหาวิธีที่จะทำออกมาแล้วเราได้อย่างที่ภาพที่ต้องการอย่างแรกที่เราทำเนี่ยเราจะดูเรื่องสีคอสตูมเป็นหลักเลยคือเสื้อผ้านั่นแหละเพราะว่ามันจะเวลาเราถ่ายตัวละครใช่ไหมเสื้อผ้ามันก็จะเป็นส่วนใหญ่ของเฟรมไปแล้วนะเราก็จะเลือกสีที่คุมหลักๆนี่มาจากเสื้อผ้าก่อนเพราะว่าเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ง่ายที่สุดส่วนฉากเนี่ยเราก็จะเลือกโลเคชั่นที่มีบรรยากาศอยู่แล้วโดยที่จะสามารถที่จะไม่ต้องเซตเยอะแล้วก็จะได้บรรยากาศที่ต้องการอย่างเงี้ยแล้วก็ขณะเดียวกันก็เลือกกระจายงบประมาณไปลงในส่วนที่แบบว่าซีนใหญ่ๆที่เราต้องการเช่นแบบพวกซีนอู่อะไรเงี้ยก็จะลงเซตเต็มที่บางซีนอาจจะต้องพึ่งไปที่โลเคชั่นเยอะหน่อยคือหาที่มันได้เลยไม่ต้องเซตเลยก็จะเป็นเรื่องการแมネจเมนต์ผสมเรื่องมุมมองทางด้านศิลปะแล้วก็เอสเตติกที่เราเลือกกันมาหลายฝ่ายทำกันรวมกันเหมือนก็จะไปหนักทางด้านการหาโลเคชั่นมากกว่าเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีแบบงบประมาณที่จะไปเซตใหม่ทุกฉากอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่เชิงคือต่อให้เซตใหม่ก็อาจจะไม่ดีเท่ากับการหาโลเคชั่นนะครับเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบถ่ายในโลเคชั่นจริงอยู่แล้วมันจะมีบรรยากาศมันจะมีอะไรที่เราไม่สามารถที่จะ
อยู่ก็เป็นนึกแล้วจะเซตขึ้นมาไงเราคิดว่าการที่โลเคชั่นมันมีความมีสุนทรียะมีความงามบางอย่างอยู่แล้วเราเซตเติมเข้าไปเนี่ยมันก็จะเสริมงานด้านภาพได้ดีกว่า ค่ะ แต่ชื่นชมเลยนะทีมโลเคชั่นอะ เนาะไปหาได้ยังไงวะ ช่างสรรหาใช่ไหม ช่างมากเลยโอ้โห เหมือนจริงหมดเลยเธอ ขี้ฝุ่นนี่ของจริงหมดเลย ไม่ได้พ่นอะไรเลย ไปต่อเลยเธอ มันก็ต้องแบบนั้นแหละค่ะ ใช่เธอ ไม่งั้นมันจะได้ไหม ขอโทษครับ อ่ะถามพี่นุชชีค่ะ ลองมากำกับซีรีส์เรื่องนี้แล้วพี่นุชชีมีความคิดยังไงเกี่ยวกับการกำกับซีรีส์ชอบไหมยากไหมปกติทำหนังซะมากกว่า ในอนาคตจะมีน็อตมีซีซั่น2ไหมส่วนตัวแล้วอยากทำไหมอ่ะ ซีซั่น2เหรอ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดนะ ยังไม่ได้คิดเนาะ คิดว่ามันอาจจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งอ่ะมันถึงจะรวบรวมไอเดียอะไรขึ้นมาทำเป็นซีซั่น2ได้อะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ต้องดูความเป็นไปได้ด้วย แต่ว่าถ้าถามว่าชอบทำซีรีส์กับหนังเนี่ยก็ชอบทั้งคู่นะครับมันคนละแบบกันอย่างหนังนี่มันก็จะมีความหนักในความเครียดสูงกว่า เพราะว่าหนังเนี่ยมันว่าด้วยเรื่องของสำหรับเรานะเป็นผู้กำกับหนังอิสระด้วยมันว่าด้วยเรื่องของการแบบ artistic approach หรือว่าคุณภาพที่แบบมันต้องนำเสนอสิ่งใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความกดดันมากกว่าซีรีส์เนี่ยมันยังมีโมเมนต์ที่เราเน้น entertain คนดูบ้างอะไรเงี้ยแล้วการเล่าเรื่องทีเราก็ใช้วิธี simple ได้บ้างแต่กับหนังเนี่ยมันต้องคิดแบบว่าทุกเม็ดเลยแต่ก็ถ่ายก็มีเสน่ห์ต่างกันทั้งซีรีส์แล้วก็หนังต่อไปถามว่าอันนี้บอกว่าได้ร่วมงานกับน้องกันมา2เรื่องแล้วในอนาคตพี่นุชชีอยากเห็นน้องกันรับบทบาทแบบไหนอยากเห็นน้องกันเล่นแบบไหนเป็นตัวไหนอะไรยังไงเพราะอะไรข้อ7เธออยากเล่นแบบไหนครับ ไม่รู้ครับ ก็คงเป็นบทบาทที่โตขึ้นมั้งไม่ได้ดูเป็นแบบเบบีแบบเล็กๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่าเขาเคยบอกกันเมื่อก่อนที่ยังไม่มีน็อตมีนะเขาก็เคยคิดว่าก็อยากเห็นเธอแบบเล่นแบบอะไรที่แบบมันดูโตขึ้นที่ไม่ใช่แบบว่ายังเด็กนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาชอบถามกันตลอดว่าเป็นไงได้เล่นซีรีส์อะไรบ้างก็จะบอกว่าเนี่ยยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยมหาลัยนู่นนี่นั่นใส่ชุดนักเรียนแล้วก็เอ้าเหรอยังเล่นยังเป็นเด็กอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเป็นเด็กตลอดการอยากให้โตบ้างอาชีพไหนมีอาชีพไหนไหมที่อยากให้น้องเล่นก็ยังนึกไม่ออกเนาะเล่นเป็นอะไรแต่ว่ารู้สึกว่าเรื่องอายุหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาลองเล่นเป็นคนที่มีอายุแบบ35อะไรอย่างเงี้ยก็ใกล้แล้วนะยังมันก็เหมือนตัวจริงแล้วไม่25แต่ว่าต้องรอเขาแบบอาจจะต้องรอเขาโตอายุมากขึ้นกว่านี้อีกทีนึงไงอาจจะแบบบุคลิกเปลี่ยนไปหน้าเปลี่ยนอะไรเงี้ยอาจจะแบบเหมาะกับบทที่ดูจริงจังหรือว่าอะไรเงี้ยมากขึ้นกว่านี้อะไรเงี้ยอาจจะมีน็อตมีซีซั่น2ในแบบว่าอีก10 ปีข้างหน้าไม่แน่แต่กระโดดไม่ได้แล้วนะหัวเข่าอ่ะเนาะลงโรงพยาบาลแล้วอ่ะเนาะมีฉากนะเมื่อกี้มีเล่ามาหลายฉากหลายซีนเพราะมีเรื่องเจ็บตัวฉากมีเจ็บตัวมากกว่าฉากนั้นไหมมีแบบการผิดคิวใช่ของออฟของกันด้วยของกันแค่ครั้งเดียวมั้งใช่ครั้งเดียวผักรถล้มไงมอเตอร์ไซค์แค่ครั้งเดียวตุ่มแล้วก็ล้มเองเลยล้มผลักรถแต่ว่าล้มเองแล้วก็ล้มเองใช่แล้วเป็นอะไรบ้างตอนนั้นก็แผลนี่ไงโชว์แล้วอวดกันนี่เป็นนี้เป็นอันนี้ใช่มีแค่อันเดียวของฉันอยู่ตรงนี้ก็คือฉากที่เธอล้มลวนนั่นแหละอันนั้นคือที่สุดแล้วป่ะอันนั้นคือที่สุดครับแต่ก็มีการผิดคิวหลายๆอย่างเกิดขึ้นทุกวันอยู่แล้วครับสำหรับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องปกติเจ็บเป็นเรื่องปกติแต่วันนั้นเจ็บมากเจ็บจนชินแต่ว่าวันนั้นมันพีขึ้นมาหน่อยแค่นั้นเองนี่แบบแอคชั่นแบบว่าเป็นหนังโฟกัสเรื่อง VL มากกว่าแอคชั่นแล้วนะคะถ้าแอคชั่นจริงจังกว่านี้ก็แบบโอ้แค่นี้ก็หนักแล้วนะเธอแล้วถ้าเกิดว่าเราต้องไปเล่นแอคชั่นจริงจังขนาดนั้นนะเราตอนรับเรื่องนี้ก็ไม่คิดค่ะว่าจะมีแอคชั่นขนาดนี้แต่ว่าน้อยแล้วหรอแต่พอแบบได้มาได้เล่นก็รู้สึกว่าเราก็ทำได้เนาะอีเรื่องนี้มันแอคชั่นที่สุดของ GMMTV ที่เคยทำแล้วนะพี่ที่สุดคิดว่าจะที่สุดนะไม่ค่อยเคยเห็น GMMTV ทำแบบนี้เท่าไหร่นะไม่ค่อยขึ้นหิ้งได้อะว่าเรื่องเนี้ยก็คือแบบเป็นที่สุดหนังวายที่แอคชั่นเยอะที่สุดด้วยค่ะใช่แต่มันก็ไม่ได้เป็นหนังที่ขายฉากแอคชั่นเยอะแต่ว่ามันต้องทำให้ดูสมจริงดูจริงจังเท่านั้นแหละแต่ว่าโอเคการดีไซน์แอคชั่นอาจจะไม่ได้วิลิสมาลาแบบเหมือนหนังแบบอะไรแบบตอนแรกก็มีนี่ด้วยนะตอนที่ยังไม่เริ่มถ่ายเขา
จะให้แบบเป็นฟิลหนังจีนที่จุ๊บอะไรแบบนี้ที่ยืนเก่งตัวแล้วท่าอย่างกระโดด2 ขานี่คือที่บอกตอนนั้นนะ ฉันชอบเฉยๆแต่ฉันไม่คิดจะเอามาให้เธอทำหรอกค่ะ นี่คือที่ชอบ เดี๋ยวนี้ทำแล้วสนุกเป็น คิด แบบ อยากทำเฉยๆไม่ได้ใช่ แบบบุสลีอ่ะบุส บู ลี สลีบูสลีนะโอเคขอบคุณนะคะคอมเมนต์ทางบ้านเนาะคอมเมนต์ก็ได้เรื่อยๆนะคะอีก2 EP นะคะวันนี้13แล้วก็อาทิตย์หน้า14ก็คือจบแล้วเนาะนะคะเขาบอกว่า ถามนี่เลยเหรอ อะไรนะ ถามเร็วมีคอมเมนต์ถามไหม มีถามพวกฉันไหมไม่มีนะ ถามอะไรนะ ไม่วันนี้มาถามพี่นุชชี่ครั้งที่แล้วถามเราไปแล้วไง ใช่ หมายถึงคำถามทำไมไม่มีถามกัน ไม่มีคำถามพวกเราอะไรอย่างงี้ เราคุยไป ใช่ ครั้งแรก รอบหนึ่ง นู้นนะเนาะตอนนู้นนะเนาะ ใช่ หลายอย่างแล้วอะไรเงี้ยวันนี้ถามพี่นุชชี่บ้างใน เป็นหลักเลยวันนี้ เหมือนเป็นอีกมุมมองหนึ่งดูว่าเขาพูดเกินจริงไหม อะไรอ่ะ ไม่เล่าแต่ละฉากแต่ละซีนดูว่าเขาพูดเกินจริงไหม ไม่เกินจริง วันนี้พี่นุชชี่มาตรวจสอบ ไม่เกิน พูดจริง ๆ ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวดูคืนนี้จะเกินจริงไหม คืนนี้ไม่ใช่ที่ออนจะเกินจริงไหมคืนนี้ที่ถ่าย ที่ถ่าย ที่จะถ่ายเนี่ยเดี๋ยวจะเกินจริงไหมเดี๋ยวรอดูเขาบอกว่ามีเกมเล็กๆน้อยๆมาให้เล่นเป็นเกมน่ารักนะคะจะมีคำถามสถานการณ์ต่างๆ มาให้ แต่ละข้อให้ทั้ง3คนยกป้ายตอบตามความคิดของตัวเองว่าเหตุการณ์นี้ควรจะเป็นออฟหรือควรจะเป็นกันมากกว่า โอเค โอเคหนูไปออฟ1กัน1ของแต่ละคนค่ะออฟ1กัน1 พี่นุชชี่ค อ รั อบ ฟ1กัน1ไปจ้าส่งไปนะคะ คิดว่าเป็นใครนะคะกับเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ใครที่มีบทพูดยาวที่สุด ใครอ่ะ กัน เฮ้ยมันเป็นเอกฉันท์ อุ้ย แล้วหก มีไม่ใช่หรอ 6 หน้านะที่บอกยังไม่ หน้า ได้ ยาว ไม่ไอ้บทที่แบ็คยืนอยู่ริมหน้าต่างเธอก็พูดถึงแบบว่าการต่อสู้ของมวลชนแบบว่าแต่ปกติ มาร์ติน ก็ยาว ลูเทอร์คิงอะไรพวกนั้นน่ะ ยากมาก ยากยาวเยอะอยู่ เพราะว่ามีอันหนึงอ่ะมีซีนหนึ่งอ่ะพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วกันเดินออกเดินเข้าไหลออกไหลรอบมาเข้าไปติดตรงนี้อีกแล้วเข้าไปออกติดตรงนี้อีกแล้วติดอยู่ที่เดียวเลย ผมว่าการน่าจะยาวกว่า แต่ผมก็มีซีนที่พูดยาวมากๆก็มีเหมือนกันแต่ ด้วยความถี่อ่ะกันน่าจะถี่กว่า น่าจะมาบ่อยกว่า น่าจะเยอะ ในเรื่อง กว่า บทพูด จริงๆ คนยาวก็คืออีเฟิร์สอีมอนน่ะยาว ใช่ใช่อีมอนเนี่ยน่าจะยาวสุด อีมันก็มาบ่นเหมือนกันนะพี่ว่าบทมันไหนยาวเป็นแบบว่าแล้วเป็นบทยากๆอะไรอย่างเงี้ยนางว่า เพราะว่าเก่งสุดแล้วไง สมอง สามารถ ดี รับ สุด เรื่องนี้ได้สามารถแบบสมองแบบเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาเข้าทางเขาอยู่ แล้วไอ้เฟิร์สเขาทำได้ไหมบทยาว เฟิร์สได้อีเฟิร์สตั้งใจนะ หรอ อีเฟิร์ส แต่ ตั้ง เรา ใจ มาทำการบ้านมาดีพูดแล้วแบบอุ้ย ท่องมาไหม นางดีอีเฟิร์สนางดีเลยนางตั้งใจมาก อาทิตย์หน้าเจอจ้ะเยเฟิร์สเยมอนเดี๋ยวเจอจ้าฉากของใครที่โหดและหินที่สุดคิดว่าปิ๊ง โหดคืออีนี่แหละ ก็ต้องไอ้กันแหละ อืม เพราะว่ามันเล่นเป็น2 คนอ่ะ มันต้องหัวหินอยู่แล้ว โอ้ยเวลาถ่ายฉากแฝดดิฉันเบื่อทุกรอบฉันเหนื่อย เจอแล้วก็ต้องถ่ายอีกแล้วใช่ไหมอีนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน อย่างเงี้ย ผมว่าด้วยความ ที่มีฝาแฝดอะ การวางเฟรมก็ยากไงผมว่านะก็ต้องแบบวางเผื่อที่จะให้คนนี้เดินเข้ามา คนนี้นอนอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ยทำพี่นุชชี่เลยใช่ไหม มันก็ต้องทำให้ดูเชื่อได้ว่าเขามีแฝดจริงๆอ่ะแล้วมันก็เล่นแล้วมันยากอ่ะ แล้วเราต้องจูนไหมต้องแบบว่าเฮ้ยมีไปนั่งคิดก่อนว่าคนนี้ ไม่เขาจะ ป็นใคร พูดก็เดี๋ยวตอนเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนผมอะไรเงี้ยพี่มาเรียนก็จะเดินเข้ามาแล้วเดี๋ยวแบ็คนะเป็นอย่างนี้นะทำอย่างนี้อะไรเงี้ยเขาจะมีคนคอยเตือนตลอด อ๋อเขาเดินเข้ามาสะกดจิตเราก่ ใช่ อน สะกดจิตเขามาประกบเลยแต่เปลี่ยนผมอะมานั่งข้างๆเราเนาะ ใช่ เขาจะมานั่งข้าง อ๋ ๆต อ ลอด แล้วก็เริ่มเล่าให้ แล้ว เรา ก็เริ่มเล่าให้ฟังว่า ก่ ก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วเธอต้องรู้สึกยังไงอะไรยังไงแบบเนี้ยครับ คิดว่าใครในเรื่องที่ลุกเท่กว่ากัน อ่ะตอบตัวเองแล้วกัน เอ้ย ให้มันมีบ้างให้มันมีบ้าง มีบ้างอ่ะเนาะ เออ เรื่องนี้เขาก็ยอมรับนะยังไง ใช่แบบปีเขาก็ดูเท่ดีในเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เอาแล้วแบ็คไม่เท่เหรอ อะไรนะ แบ็คก็เท่ แบ็คก็เท่ เท่ก็ดูเป็นแมวดำไป แมวดำไปอีก แบล็คแคท แบ็คแคท แบล็คแคทซีนอารมณ์บ้าง ซีนร้องไห้เยอะที่สุด ก็จริงๆก็ พอกัน ใครอ่ะ ให้ทั้งคู่เลย ผมให้ทั้งคู่เลยร้องพอๆกันเลย แต่จริงๆอ่ะด้วยความไอ้กันเยอะกว่า เยอะกว่าไหมอ่ะ อีกันเยอะกว่า ค่ะ แต่ผมว่าผมให้ตัวเองด้วยเพราะว่าปกติผม ไม่ค่อยร้องไห้เนอะ ไม่ค่อยร้องไห้เลย ไม่ค่อยเลยแล้วพอเรื่องเนี้ยร้องเป็นต่อยหอยเลยครับร้องออกมาตลอดเวลาร้อง แต่เขาร้อง ทุกน แล้วเขาเท่นะ ชอบแบบว่าตาเป็นแมวอย่างเงี้ย แล้วเธอร้องยังไง เธอแบบตามอารมณ์ไปหรือว่าเธอแบบต้องมีคิดถึงเรื่องไหนอะไรยังไงไหม ก็คิดถึงฉากผมก็จะยึดตัวชอนเป็นหลักครับแล้วก็คิดถึงสิ่งที่ชอนโดนมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางทีก็ พอมันไม่มาก็ต้องแบบอยู่กับตัวเองเยอะๆอยู่กับตัวเองเยอะๆแล้วสุดท้ายก็ค่อยๆมาเรื่อยๆครับ
แต่นี่เขาน้ำตาสั่งได้เนาะ ไม่สั่งได้ขนาดนั้นแต่กันชอบฟังคำพูดมากกว่า คำพูดของใคร ยิ่งสมมติกันเข้ากับ สมมติเข้ากับเฟิร์สเนี่ยชอบบอกให้เฟิร์สพูด เขาให้เฟิร์สพูดหรือเข้ากับ ให้คนอื่นส่งให้ ก็จะฟังแล้วมันก็จะมันก็จะมาเองเช่นเล่นกับน้องที่เป็นสแตนด์อินอะไรเงี้ยเวลาแบบว่าตอนแรกเราก็เล่นของเราก่อนแล้วเราก็จะรู้สึกแต่ส่วนมากกันจะเล่นส่วนมากจะเล่นแบ็คหรือไว้ก่อนไว้ แล้วแต่ แล้วแต่ฉาก เพราะว่ามันแล้วแต่ว่าฉากนั้นใครเป็นคนนำ กันก็จะเนี่ยตามเขาแล้วก็ฟังแล้วก็ก็มาแล้วแต่ อันนี้ก็ร้องไห้เยอะจริงเหมือนกันแหละ เยอะมากครับ เขาไม่ค่อยร้องไห้แต่ก่อนก็เรื่องซีรีส์เรื่องไหนก็ไม่ค่อยร้อง ไม่ร้อง อันนี้ก็คือร้องเยอะสุด ใช่ตอนแรกเขาก็บอกว่าฉันร้องไห้ยากตอนแรกๆอะไรเงี้ยตอนหลังๆก็ถ้ากูทำไม่ได้กูคงไม่เสร็จหรอกกูต้องทำให้ได้กูต้องทำให้ได้ ด้วยเวลางานอ่ะเนาะ บางวันก็คือถ่ายแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ร้องไม่ได้เนาะ ใช่ใช่ ก็มีบ้าง ใช่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดีนะ มันก็ได้อารมณ์ฟีลลิ่งแหละ ก็ทำ ไม่มีน้ำตา มันไม่ออกมา นะโอเค ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คืนนี้นะคะ หมดแล้วเหรอ ตอนที่ 13 แล้วนะคะ ครับ ตอนที่ 13 คืนนี้จะมีอะไรยังไงเกิดขึ้นบ้างเมื่อกี้ดูจากทีเซอร์ตอนต้น ผมยังไม่ได้ดูเลยอ่ะเนี่ย ว่าแบบหนักอ่ะเป็นแอคชั่นกว่าแบบประมาณเกือบกว่าครึ่งเรื่องแล้วอะแต่มันก็มีโมเมนต์หวานแทรกเป็นระยะนะฮะแต่ว่ามันก็มีโมเมนต์ที่แบบว่าหัวใจสลาย อุ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นสิ เฮ้ย ต้องรอดูแล้วแหละฝากขนาดอ้อนดูหน่อย ฝากด้วยนะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้วครับเนี่ยอีกไม่กี่นาทีก็คือตอนนี้นะครับก็เปิดรอดูกันเลย จ้ะ น็อตมี EP 13 นะครับ ใช่ ก็คืนนี้อย่างที่พี่นุชชี่บอกไปเพราะว่า ค่ะ เขาก็จะมีหัวใจอยากรู้เลยหัวใจสลายคือตอนไหนวะ หัวใจใครหัวใจสลาย ห้าม วะ พูด อ๋อโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวคนจะต้องมาแบบว่าสาบฉัน แล้วเป็นคนพูดเองด้วย ใช่เป็นคนพูดออกมาเองด้วย พูดออกมาเองแล้วก็บอกคนอื่นห้ามพูดนะคะวันนี้ตอนที่ 13 เนาะ ครับ มีนะคะ แต่ว่าอาทิตย์หน้าสัปดาห์หน้าตอนจบ สัปดาห์หน้าตอนจบ ใช่ครับ มันจะต้องดูแหละแล้วเดี๋ยวเราจะต้องมาเจอกันอีกรอบหนึงอุ้ย ใช่ บอกได้ไหมวะ บอกไปแล้วอะ บอกไว้แล้ว ไม่เป็นไรหรอก นะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะต้องมาเจอกันอีกคุณขาตอนจบนะคะแต่ว่าวันนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปรอดูว่าใครจะหัวใจสลายกันแน่ ใช่พวกเธอเหลือแค่ 2 EP เองนะครับผมก็เหลือตอน 13 กับ 14 มันก็อยู่ในช่วงที่น่าจะเป็นช่วงที่สนุกแล้วก็เข้มข้นที่สุดสำหรับเรื่องนี้แล้ว เพราะว่ามันก็ใกล้จะจบเต็มทีแล้วนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ Not Me เขาไม่ใช่ผมนะครับ2 ทุ่มครึ่งใช่ไหมวันนี้ 2:35 ป่ะหรือ30 โอเค โอเคให้พี่นุชชิฝากนิดนึงจ้า ก็ต้องขอบคุณผู้ชมนะคะที่ว่าพอดูแล้วก็เอาไปคิดวิเคราะห์อะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยแล้วก็ส่งฟีดแบ็กเข้ามา ซึ่งทำให้เรารู้ว่าเราจะปรับปรุงยังไง หรือว่าเราจะแก้ไขหรือพัฒนาซีรีส์วายไปในทางไหนอย่างเงี้ย ค่ะ ก็อยากขอบคุณผู้ชมทุกคนที่ให้โอกาสซีรีส์เรื่องนี้มากๆครับ โอเคฝากไว้ด้วยนะคะคืนนี้นะคะแฮชแท็กนะคะมากันเหมือนเดิมนะจ๊ะ Not Me Series EP 13 นะคะแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนาะตอนจบนะคะของ Not Me นะคะวันนี้พวกเรา4คนนะคะต้องลาไปก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้องๆแล้วก็พี่นุชิก็คือต้องรีบไปทำงานต่อ ใช่ครับ ก็ต้องไปสู้ค่ะไปกันต่ออุ้ยเป็นซีนเขินเหรอเป็นซีนเขิน จะไปทำงานต่อกรีดแล้วกรีดแล้ว กรี๊ด อยากทำงานนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ Not Me เขาไม่ใช่ผมนะคะวันนี้พวกเรา4คนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ